สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นตู้คอนโทรลนะครับที่จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดแพร่นะครับผมนะครับเป็นตู้ชุดควบคุมความชื้นนะครับมีใช้ได้ทั้งหมดทำไว้2ระบบนะครับเป็นระบบไฟ12โวลต์กับไฟ220โวลต์นะครับก็จะมีเป็นต่อจากแผงตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็อันนี้มาจากแบตนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ220โวลต์นะครับผมก็จะมาเทสระบบนะครับอันนี้ก็คือชุดนี้จะเสียบจากไฟบ้านนะครับอันนี้ไฟบ้านนะครับเข้ามานะครับผ่านเทอร์มินอลนะครับแล้วก็ผ่านสวิตช์นะครับเปิดนะครับอันนี้จะต่อตรงจากไฟบ้านนะครับก็ระบบก็จะทำงานเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดวัดความชื้นภายนอกนะครับส่วนตัวนี้จะมีวัดความชื้นด้วยแล้วก็เป็นวัดอุณหภูมิด้วยนะครับเป็นของชุดภายในนะครับตัวนี้เป็นภายนอกนะครับวัดความชื้นภายนอกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะวัดความชื้นภายในนะครับผมภายในตู้ภายในโรงเรือนที่ตากนะครับผมก็ตัวชุดนี้จะเป็นชุดควบคุมนะครับที่จะทำสั่งให้พัดลมนะครับทำงานดูดความชื้นออกนะครับในชุดนี้ก็จะมีผมจะจำลองไว้เป็นอันนี้จะเป็นสายพัดลมนะครับชุดสายพัดลมที่จะไปสั่งควบคุมพัดลมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีชุดวัดอุณหภูมิภายในจะเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้ภายในนะครับผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับชุดวัดอุณหภูมิภายในนะครับส่วนวัดเป็นวัดอุณหภูมิด้วยและวัดความชื้นด้วยนะครับโทษทีเมื่อกี้ลืมบอกวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับภายในส่วนตัวนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นวัดความชื้นภายนอกนะครับอันนี้เอาไว้นอกตู้นะครับผมก็การทำงานผมก็จะจำลองโดยใช้ตัวนี้ผมจะจำลองโดยใช้ตัวหัวแรงนะครับเป็นแทนการใช้เป็นพัดลมครับนี่ต่อเป็นปลั๊กต่อจากอันนี้เป็นพัดลมนะครับจำลองว่าเป็นหัวแรงเป็นพัดลมนะครับผมก็จะทดสอบโดยที่ว่าผมตั้งความชื้นไว้ที่ให้พัดลมทำงานที่70นะครับความชื้นที่70นะครับผมนะครับแล้วก็เล้งอยู่ที่ความชื้นที่5 บวกลบ 5นะครับไม่ใช่บวกลบ 5อยู่ที่65นะครับเขาจะตัดนะครับไม่ให้พัดลมทำงานส่วนความชื้นได้ถึง70เขาจึงจะทำงานนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะทดลองอันนี้เป็นผ่านไฟบ้านก่อนนะครับไฟ220โวลต์นะครับผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับชุดนี้ก็จะทำงานลองปิดเปิดหน่อยนะครับเปิดนะครับระบบทำงานปั๊บจะจำลองว่าสมมติความชื้นภายในตู้นะครับตอนนี้มัน60นะครับผมจะจำลองไว้ที่จะกำไว้นะครับทำนี้ไว้ให้ความชื้นมันจะขึ้นนะครับนี่วิ่งขึ้น70ปั๊บทำงานนะครับทำงานแล้วนะครับสังเกตไฟที่หัวแรงทำงานนะครับสมมติทีนี้สมมติถ้าเขาพัดลมก็จะดูดนะครับอันนี้คือพัดลมทำงานอยู่นะครับจนกว่าความชื้นจะเหลือที่65นะครับ65ระบบก็จะตัดนะครับนี่นะครับอันนี้แทนการใช้เป็นจำลองว่าเป็นพัดลมนะครับระบบก็จะตัดนะครับอันนี้คือชุดควบคุมนะครับส่วนไอตัวจะปิดตัวระบบนี้ก่อนนะครับเป็นระบบไฟบ้านก่อนนะครับก็จะมาจำลองใช้เป็นระบบอันนี้ผมไม่มีแบตเตอรี่นะครับก็ใช้เป็นตัวสวิตชิ่งนะครับอันนี้สวิตชิ่งไฟ12โวลต์นะครับก็จะต่อนะครับโดยเสียบกับปลั๊กข้อบวกข้อลบตัวนี้นะครับผมจะมาจำลองใส่นะครับใส่ไปนะครับอันนี้จะผ่านตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็จะข้างบนมันจะเป็นไฟ12โวลต์มันก็จะติดนะครับเนี่ยจะบอกว่าโวลต์กระแสอยู่ที่โวลต์อยู่ที่ไม่ใช่กระแสนะโวลต์อยู่ที่2.8 2.9นะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่32นะครับผมนะครับแล้วก็
ก็ถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับผมสวิตช์จริงๆครับอยู่คนเดียวเอสแป๊บนึงสักหนึ่งนะครับเปิดสวิตช์ตรงกลางครับตรงกลางจะเป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับเปิดตัวเขียวจับกับกล้องให้หน่อยไม่แน่นบวกนะครับปิดระบบแล้วก็อันนี้จำลองว่าเป็นระบบไฟแบตเตอรี่นะครับมันก็จะขึ้นนะ12 โวลต์นะครับแล้วก็เปิดนะครับนี่อันนี้ก็ระบบว่าจะทำงานนะครับโดยผ่านตัวสวิตชิ่งข้างในนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์โทษทีเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจาก12 โวลต์เป็น220 โวลต์เพื่อมาจ่ายระบบตรงนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นระบบต่อตรงเป็นไฟ12 โวลต์นะครับมันก็จะขึ้นเลยโดยไม่ได้ผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอันนี้คือผ่านจากแบตนะครับทีนี้สมมุติอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ต่อตรงจากโซลาร์เซลล์นะครับจำลองโซลาร์เซลล์เราก็เปิดนะครับอันนี้จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับระบบก็จะทำงานนะครับเหมือนกันสมมติถ้าเราจำลองว่ามีความชื้นอยู่นะครับมันจะขึ้นพอ70แล้วพัดลมก็จะทำงานนะครับมันจะขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับขึ้นช้าหน่อยทำงานแล้วนะครับหัวแรงเขาก็จะทำงานนะครับหัวแรงคือแทนการจำลองว่าใช้เป็นพัดลมอยู่นะครับแล้วก็สมมติถ้าเขาดูดความชื้นออกจนได้65ระบบก็จะตัดนะครับอันนี้คือต่ำกว่า65นะครับโอเคนะครับก็จะทำการส่งไปให้นะครับผมของที่จังหวัดแพร่นะครับผมก็พอดีมาหน้างานครับก็จะรกๆหน่อยนะครับไม่ได้ทำอยู่ที่บ้านนะครับพอดีมาติดตั้งโดมที่จังหวัดอุบลราชธานีครับก็เลยเอามาทำด้วยนะครับก็ขออภัยนับที่ช้านะครับผมอันนี้ก็เป็นโดมที่เราทำอยู่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ